guys, welcome back to my channel. We are going to react to episode 8 of Why Are You? Oh my god, this show is like ridiculous. It gets better and better every week and I don't even know what to do with myself, but we're about to get right into it. ไปเที่ยวทะเลดูสิบางทีอะไรที่มันดูสับสนดูคลุมเครืออยู่เนี่ยอาจจะดีขึ้นก็ได้พี่ไฟแน่ใจแล้วใช่ไหมที่ทำแบบนี้กูรู้ความรู้สึกของกูมาแล้ว See, they on the bed. Oh my god. ใส่จับมือนะมึงอะหัวเราะอะไรหัวเราะพี่แหละหัวที่พี่พูดนี่ไงให้กูทำไงอะกูจับตรงอื่นได้ปะล่ะ Oh, see, it's like I've been waiting my whole life for this. Let me touch something else. มึงยังรู้จักกูดีไม่พอแต่พี่เขารู้จักผมดีไม่พอเหมือนกันอยู่นิ่งเลยนั่งนิ่ง Yes, who's the top in this relationship? C is listening to him like so obediently. ไปทะเลกันปะพี่ว่าอะไรนะ วันเสาร์ไปทะเลกัน ลองไปพิสูจน์กันจริงจังสักรอบ ใช้ชีวิตอยู่กันแค่2 คน ถามใจตัวเองก่อน แล้วกลับมาเคลียร์ความรู้สึกทุกอย่าง มันก็น่าสนใจแหละพี่ แต่ผมอยากบอกเรื่องของเรากับวาก่อน He should tell her even though she's happily involved with Day, but she still needs to know. ว่ากูไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา กูบอกเขาไปหมดแล้วเตอร์ไอเตอร์ตอนนี้มึงหยุดพูดถึงคนอื่นก่อนได้ปะมึงอยู่กับกูแค่2 คนนะเว้ย เราต้องช่วยกันหาคำตอบให้มันมั่นใจกว่านี้ป่าวะ แสดงว่าพี่ยังไม่มั่นใจในตัวผมวะไปทะเล Wait, well, what C is proposing, like try dating. You know, go to a location, try to date, whatever. See if it's worth even being in a relationship at this point. ผมว่าก็อยากพิสูจน์เหมือนกัน He's still like, but I want those lips though. And Saint is like, yeah, you thought though, like, slow your roll. The Adam's apple strikes again. Like, bro, this reminds me of Twitter. How in love Saint is with C's Adam's apple. Like, bro, same. Like me too. วันนี้เอาแค่นี้ก่อนส่วนอย่างอื่นเนี่ยค่อยไปต่อที่ทะเลนะ Shit, whatever happened to baby Saint? Like, talking about, bro, making sexual innuendos. Quit playing. Oh. กลับได้แล้ววันนี้ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ เรื่องไปทะเลอะเดี๋ยวกูจัดการเองนะได้ไปแล้วนะ
ฝันดีนะพี่กลับไปดีพี่ฝันดีนะเตอร์บ๊ายบาย God, they are too cute. Oh my gosh. This is what I want. มาแค่เนี้ยฝันดีละไปกลับได้แล้วไปได้แล้วไปลูกกลับไปได้แล้วแล้วคนตัวเล็กก็แปลงร่างกันเป็นคนตัวใหญ่ไฟไฟชิบหายเอาละโอ้พี่นุชเปล่ายังไม่พูดอะไรเลย ก็ไม่มีอะไร มึงได้ทำอะไรกับโน้ตบุ๊กวะเนี่ย ไปกันยัง ไปไหน ไปบ้านมึงไง ไปบ้านกูว่าพ่อกับแม่กูต้องสงสัยแน่เลยว่ะ ปกติก็ใช้ชีวิตยากอยู่แล้ว มึงไปนี่หนักเลย ใจร้ายว่ะก็ไหนจะที่ซ้อมกีตาร์อีก กูก็ไม่มี นี่มึงต้องอ้อนขนาดนี้แหละเนี่ยเรื่องมันได้ผลไหมล่ะนะนอนด้วยได้ไหมนะนอนด้วยครับนอนด้วยได้ดีไหมนะจิ๊บไม่กูจบแล้วนะจบเลยอ่ะงั้นกูพอจะคิดแผนออกละไปเลยปะแม่ครับซน แม่รู้หมดแล้วลูกซนเล่าให้แม่ฟังแล้ว ลูกต้องไปเล่นดนตรีให้กับมหาลัย ไอ้ซน อย่าไปว่าน้องสิลูก ก็น้องเล่าให้แม่ฟังแล้วไงแล้วแม่ก็อยากจะรอดูว่าลูกจะมาเล่าให้แม่ฟังเมื่อไหร่ คือแม่ก็อยากมาดูหน้าสายฟ้าน่ะว่าที่ซอนเล่าหน้าตาเป็นยังไงไอ้ซอนเล่าว่าอะไรครับพ่อ ก็แค่เล่าว่าคู่จิ้นของลูกนะ จงจิ้นอะไรกันยายซอนมันเพ้อเจ้อครับแม่ แล้วพ่อกับแม่ไม่โกรธผมเหรอครับ ที่ผมแบ่งเวลาไปซ้อมดนตรีกับสายฟ้า ตอนแรกก็ว่าจะโกรธนะ แต่พ่อเคยได้ยินซนร้องเพลงในห้องน้ำนะเสียงเราเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะ พ่อเลยว่าซนน่าจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยลองทำอะไรใหม่ๆบ้าง เพื่อจะเจอทางที่ใช่ไง
ว่าแต่สายฟ้า ลูกแม่สนสมชื่อไหม มาครับทำยังไงให้หายโซนดีครับคุณน้า เรียกคุณแม่สิ เราอะพวกเดียวกัน อ๋อครับคุณ So แม่ cute. The mom ships them. She ships it so hard. Yes, we love supportive parents. เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะ พ่อกับแม่เนี่ยสนับสนุนเต็มที่ แล้วถ้าอยากศึกษาเรื่องกีตาร์เนี่ย แหมทำเป็นหัวเราะจะบอกให้นะว่า พ่อเนี่ยโอ้โหสมัยวัยรุ่นนะ เป็นนักดนตรีที่หล่อที่สุด แม่ก็จีบพ่อกันเรื่องนี้แหละ พ่อแม่ พอได้แล้วครับ อ่ะสายฟ้าโซนงานนี้เต็มที่เลยนะ ลองดู แล้วส่วนเรื่องจนเรื่องจิ้นอะไรเนี่ย ดูจากวันนี้แล้วนะ แม่โอเค โหแม่ The mother so much. That could be me กลัว with ลูก my เกินไปไม่ children. เป็นไรเนี่ย Because like, oh my god, mom, it's embarrassing. Well, it's my job to be embarrassing. Deal with it. ไอ้สนพ่อแม่มึงไม่เห็นดุเลยกูว่าน่ารักจะตายงั้นเดี๋ยววันหลังกูมาหาคุณพ่อคุณแม่บ่อยๆแล้วกันเนาะ พ่อเลยมึง ก็อยากให้ซนเนี่ยพักเรื่องการแต่งนิยายไว้ก่อน เอาเวลาไปตั้งใจเรียน ที่ลูกเกรดตกแบบเนี้ยก็เพราะว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะพ่อยิ่งคำขาดนะ พักเรื่องการแต่งนิยายไว้ก่อน ลองคิดแล้วก็ทบทวนในสิ่งที่พ่อกับแม่พูดนะลูก คิดดูดีๆว่าพ่อกับแม่พูดถูกหรือเปล่า กูไม่เข้าใจพ่อกับแม่กูเลยวะทีเรื่องดนตรีทำไมสนับสนุน แต่เรื่องนิยายดันมาห้าม นิยายมันทำอะไรผิดวะ มันน่าน้อยใจแทนนิยายจริง เฮ้ย เอานะมึง กูว่าท่านก็คงมีเหตุผลของเขาอะเหตุผลเลยวะ เหตุผลที่กลัวเกรดตก แต่ซ้อมดนตรีได้เนี่ยนะ หรือมึงยังไม่เล่นแล้ว ไม่ใช่ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น มึงเคยถามเขาจริงๆป่าวะ ว่าทำไมเขาถึงไม่อยากให้มึงเขียนนิยายขนาดนั้นอะ Patient, Sci-Fi is with Zon. Like, they're so cute. Like, they're wholesome. Fighter and Saint are like this fiery, intense couple, and Saint and Son is like the cute side of that. Like, bro, I love them so. ถือว่าวันนี้มาสำรวจห้องกูแล้วกันนะ เต้นดีว่ะ มีแววเป็นศิลปินนะเนี่ย อะไรวะติด เป็นคนยังไงเนี่ย จ้องเองเขินเองก็เป็น อะไรใครเขิน กูแอบอ่านนิยายไว้ตั้ง4-5 บทแล้วอะ
จริงไหมเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตอนที่มึงเปิดโน้ตบุ๊กค้างไว้อะมันแย่ปะล่ะเฮ้ยไม่มันใช้ได้เลยนะคือถึงแม้ว่ามันจะเพ้อฝันไปนิดอะแต่ตอนอ่านมันก็สนุกดีอะ Oh, we love a supportive future boyfriend. Like, Sci-Fi is so cute. ชมไง นี่จะบอกให้ ถ้าเกิดว่ามึงอยากเขียนอีกเมื่อไหร่ มึงจ้างกูอ่านได้นะ เดี๋ยวกูอ่านให้ ถ้าคนทั้งโลกอะคิดได้แบบมึงก็คงดีดินิยายมันก็ต้องแบบนี้เปล่าวะ เหมือนเรื่องบางเรื่องอะถ้าเกิดมันดี เราก็แค่ลองเปิดใจ อ๋อไม่พี่รู้อยู่แล้วว่าเราสองคนเป็นแฟนกันไลฟ์ฮันนี่แค่นี้ก็สุดแล้ว ไอ้บูครับเดี๋ยวไปช่วยพี่ขนของขายรถหน่อยดิเดี๋ยวกูไปด้วยเฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวกูไปเองเฮ้ยไอ้ดิวแชมป์มึงเห็นไอ้จูกับไอ้ไทยปะวะกูไม่แม่งไปซื้อน้ำโคตรนานแม่งยังไม่กลับมาเลยอ่ะผมว่าแกน่าจะไปนั่งเล่นตรงแถวหลังตึกเลยพี่เดี๋ยวเจอกันไว้ทุกคนโชคเจษดาครับทานน้ำเลยจริงๆเลยครับ สวัสดีครับทำเองหมดเลยเหรอเจษดาครับยังไง เรียบร้อยทุกอย่างนะครับพี่โซดา เรียบร้อยคือ ค่าไฟที่พี่โซดาสั่งเรียบร้อยแล้วทุกอย่างผ่านเรียบร้อย นับหมดแล้ว เรียบร้อยดีมากแล้วเราควรทำอะไร นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับอันนี้แฟ้มนี่ผมเอามานะครับมาใส่รายชื่อว่าจดคนเข้างานเขาแต่รายชื่อมาถึงครบเรียบร้อยแน่นอน คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วทำอะไรบ้าง ลูกโป่งครับไม่มีคนก็ไม่ได้ทำลูกโป่งที่ผมเอามาเดี๋ยวจะโอเค เพราะฉะนั้นตรวจตาเจ็บคอใช่ไหมครับคอใบปอดจะบวมแล้ว เจ็บคอแล้วพูดมากไหมปวดตา
ใช่ไหมถ้ามึงไม่ตื่นกูจะจูบมึงแล้วนะโอ้โหมึงแกล้งกูแล้วนะกูไม่ได้แกล้งมึงกูจะปลุกมึงมากินข้าวพวกพี่เจก็รอซ้อมอยู่เนี่ยรอซ้อมคนอย่างกูน่ะต้องซ้อมเก่งๆอย่างกูอะนะถ้าขึ้นเวทีแล้วขาสั่นนะกูจะขำนะกินข้าวอะไรอ่ะอันนี้กะเพราทะเลอันนี้กะเพราไก่ไข่ดาวจะกินอะไรแล้วกะเพราอะไรไม่มีไข่ดาวอยากกินกะเพราเลยไข่ดาวอยากกินกะเพราเลยไข่ดาวก็ปกติเวลาไปกินกันอ่ะมึงไม่ค่อยกินไข่ไม่ใช่หรอฮะไข่ดาวไหมอ๋อไข่ดาวเนาะอ่ะได้ไข่ตักไปเฮ้ยขโมยไก่กูไปด้วยเหรอทิ้งเฉยๆนะเฮ้ยมึงค่อยกินดิไอ้ต้นฟัง Oh, must have been hungry. Like he going in on that food. โอ้โหอิ่มมากอ๋อแน่นไปหมดเลยขึ้นอ่ะเอามึงตากูเองอ่ะโอ้ยปวดท้องเนี่ยสบายมากไหมปิงกูเนี่ยมาปิงแค่นี้ไม่ได้ฮะปิงแค่นี้เหรอนี่ไม่แค่นี้แล้วมั้งกระดูกสันหลังก็มีมั้ยเนี่ยอีกหน่อยน่าจะลงมาตักกูแล้วล่ะอ้าวได้เหรอสบายจังเลยมึงจำรูปนี้ได้ปะ So cute. They're so cute. Oh my gosh. จำได้ดิรูปที่กูถ่ายให้มึงบนดาดฟ้าไงมึงรู้ปะรูปเนี่ยคนแม่งกดไลค์เยอะที่สุดในชีวิตกูนะก็ธรรมดาปะคนถ่ายดีรูปก็ต้องดีไม่จริงนายแบบดีที่สุดคนเล็กคนไรอยู่คนถ่ายนายแบบHey, Mr. Cute Boy. The way they jumped up. Ah, hey. Honestly, if I came in there, I would be like, คือมันไม่ใช่แบบที่พี่คิดนะครับผม well, I'm gonna just excuse myself. Y'all have คือ fun. มันไม่ใช่แบบที่พี่เห็นเลยฮะ โอ้ยลกเดี๋ยวนั่นน่ะ
จะไม่รบกวนแล้วแหละเพราะว่าดูน่าจะกำลังยุ่งกันอยู่ไป ไม่ได้รบกวนนะครับ I'm with you. They sure are busy. ไม่ยุ่งอยู่แล้วเราสอง Well, คนเป็น I'ma แฟน just กัน excuse myself. Y'all enjoy. ก็แบบเพื่อนกันมันเพื่อนที่แค่แบบสอบไหวกันเลยนะแก ว่าเขาไม่ได้โซฟเขานอนตักกันว้าวโอเคเอางี้ไม่กลัวละไปแล้วนะบ๊ายบายนอนต่อสิอยากนอนไม่ง่วงแล้วหรอทำไมไม่ง่วงบ๊ายบายนะ ไปครับพี่ครับ บ๊ายบายบ๊ายบายไปสิจะขวางเราล่ะไปเร็วมานี่ เฮ้ยไอ้ต้นเดี๋ยวตีกูทำไมก็มึงอ่ะชอบตีเนียนเวลาคนเข้าใจผิดชอบไม่ช่วยกูตลอดเลยขอโทษครับต้นของผมเฮ้ยขอโทษล้อเล่นอ่ะเอาชุดไปน่ะเฮ้ยไอ้ต้นเลย 1 2 3 4ฉันเคยเล่นได้ขึ้นมาแล้วอ่ะ 1 2 3 4ฉันเคยเป็นน้องคนเดียวฉันไม่ต้องทำที่ฉันเคยคิดถึงเธอทุกวันแต่ฉันเป็นความรักไม่มีน้ำตาและบอกไม่ได้จริงๆจะไม่ต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้แต่แค่ไม่เคยทำฉันเสียอายกันและเธอไม่เจออีกแล้วจะไม่ต้องรักคนนี้ฉันก็ยังรู้หัวใจจะเก็บไว้ทุกอย่างได้จะยังไม่คลางใจ โอเคเอางี้งั้นเดี๋ยวเรามารวมพลังกันดีกว่ามา เฮ้ยเดี๋ยวผมขอก่อน โอเคเดี๋ยวนับ1 2 3แล้วนี่นะมา1 2 3 I'm with you. They sure are busy. Well, I'ma just excuse myself. Y'all enjoy. Peace. I'mถึงเวลาสนุกแล้วสิยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่คอนเสิร์ตการกุศลจากชมรมฟุตบอลค่ะ
มาดูพี่โซนไง ไม่ได้มาเก็บโมเมนต์คู่จิ้นหรอ ไม่เก็บมาละ มองหน้าประมาณไม่ไหววะไปเฮ้ยเดี๋ยวลงขอแล้วข้างในแต่ไม่ได้ยังใช่โอ้ยังสอนไปเดี๋ยวโอ้ยังไปเดี๋ยว ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ คอนเสิร์ตการกุศลของชมรมฟุตบอลค่ะ นี่อย่างที่บอกไปนะคะว่าชื่อคือคอนเสิร์ตการกุศลเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะที่บริจาคเข้ามาเนี่ยเราจะนำไปซื้อพวกอุปกรณ์กีฬาแล้วก็ไปบริจาคให้กับน้องๆในต่างจังหวัดนะคะไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยได้บุญไปเต็มๆก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยของเราที่ให้เราได้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาขอบคุณคณะอาจารย์แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญนะคะก็คือต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะนะคะขอขอบคุณทางอิชิบันชิวๆค่ะ ขอขอบคุณ True H 5G ค่ะ ขอขอบคุณ AE Thailand ขอขอบคุณ v d a n c e ขอขอบคุณ Pista ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ขอขอบคุณทาง Facebook ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณคนใจดีทุกท่านนะคะอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรามีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคน เราจะให้นักร้องรุ่นพี่ของเรานะคะมาทำการร้องเพลงให้ทุกคนฟัง ชมรับฟังกันเลยดีกว่า Guy who's actually singing, I really like his voice. He has a pretty good voice and good stage presence. I wish I was more confident with my voice. Apparently I could sing too, like I sing in my church. I'm soprano, but like I don't like singing in front of people. I don't.
ฉันก็บอกเป็นฉันจะทำให้มีความหมายไม่ใช่ว่าตอนนี้ในโลกใบนี้ต้องเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจแม้เป็นนี้ในมือท้ายเป็นพักจะลายที่ยอมฉันลงแล้ว อันนี้เป็นขอเสียงช่วยเราทุกกันเลยที่มันยังความรักที่มีผลงานด้วยกันขอบคุณที่พร้อมเดินไปกับพวกเราเสมอใครที่ยังไม่ได้พูดมีสิ่งใดจะฝากแทน สวัสดีครับสวัสดีครับ คืออย่างนี้ค่ะขอถามความรู้สึกนิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับมาร้องเพลงที่มหาลัยอีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้ดีใจมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ย้อนวัยหน่อ แล้ ยว ก็ไม่อยากจะคุยนะ ทำไมคะ ปีลิศเนี่ยลิศก็ได้รับคะแนนโหวตเป็นคู่ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดเหมือนกันนะ เฮ้ยคุณพ่ออยู่ท้องเอาแล้วอย่างนี้คู่พี่เล็กไปไหนคะ วันนี้คู่ติดธุระ So cute. He got together with the guy that he did the duet with. Okay. Foreshadowing. ตื่นเต้นเหรอวะ มากมึงคือรอบเนี่ยไม่ตื่นเต้นกว่าตอนซ้อมอีกอะ ยังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอ ตื่นเต้นดิ หน้าเวทีแม่งมีคนเต็มไปหมดเลยเว้ย แล้วก็ถ้าขืนกูออกไปทำอะไรแบบเจ๊ๆกลางๆนะ แล้วก็กูต้องขายหน้ามากๆแน่เลยอะกูทำไงดีอะ ไม่ขนาดนั้นมั้ง นี่มึงตื่นเต้นจนเหงื่อแตกไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เล่นแล้วได้ไหมอะ ใจเย็นๆ มึงใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ มือกูชายหมดแล้วอะ อันนี้สิจับมือสิจับมือกูแน่นๆหลับตาตั้งสติหายใจเข้าลึกๆ เข้า So cute. He got together with the guy that he did the duet with. Okay. Foreshadowing. หายใจออก เป็นไง มันไม่ดีขึ้นหรอกมึงงั้นกูขออะไรมึงอย่างได้ไหมอะ ขออะไร มึงให้กำลังใจกูหน่อยได้ไหม ได้ดิ God, he asked for a hug. Oh. My heart, my heart.ดีขึ้นแล้ว มึงทำได้อยู่แล้วต้นมึงทำได้ มึงก็สู้ๆนะ ไปหลังเวทีกัน ถ้าอย่างนั้นพี่เรียอยากจะฝากถึงคู่ในปีนี้บ้างไหมครับ ค่ะ ครับพี่ลีก็คิดว่าทุกคนเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่อยู่นะครับ สู้ๆครับเท่นะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณลีอีกครั้งหนึ่งนะคะขอสิบปรบมือให้พี่ลีด้วยค่ะขอบคุณมากเช่นกันครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เอ้าพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่นี่มันคู่จิ้นที่เขาล่ำลือกันปะเนี่ยสายฟ้าคนปะใช่ครับพี่เฮ้ยสู้ไม่ต้องตื่นเต้นนะขอบคุณมากพี่เต็มที่ครับพี่เดี๋ยวผมเล่นคอนเสิร์ตเสร็จผมขอเซลฟี่นะพี่เชี่ยพี่ลิฟต์ว่ะพี่ลิฟต์ไม่ค่อยไอดอลกูอ่ะไปทำได้เว้ยสู้มา ก็พูดดีๆมีมากมายเต็มไปหมดเลยสำหรับวันนี้นะฮะยังมีอีกไหมฮะเอาเป็นว่าเราไปสู่โชว์ถัดไปดีกว่าว่าเราจะมีโชว์อะไรการแสดงอะไรบ้างยังไงก็ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ ความฝันของฉันที่ดีมาก Proud of Zon, and he has a good voice. I'm so proud of him for going up there and killing it. You better go ahead. You and Cypher, yes.
ทำให้เด็กขี้อายคนนี้ ได้กล้ามาแสดงความสามารถบนเวทีแห่งนี้ครับ ถ้าไม่มีเขาคงไม่มีผมในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้ไอ้ตนของผมด้วยครับผม My son and son didn't even flinch or say nothing. Oh my god, he just let it happen. My son and son didn't even flinch or say nothing. Oh my god, he just let it happen. ไม่ได้คิดอะไรกับเขา ไม่เป็นไรพี่ พี่ไม่ต้องอธิบายอะไรให้ผมฟังเลย เพราะเราสองคนนะเขาไม่ได้เป็นอะไรกันอยู่แล้ว มึงมีเหตุผลหน่อยเตอร์ มึงก็รู้ว่ากูรู้สึกไงกับมึงอะกูมีแค่มึงคนเดียว คนที่กูกำลังค้นหาคำตอบอยู่ไง โอเค ไปขึ้นรถมึงเป็นไรอ่ะ กูไม่คิดว่าสายกีตาร์ไม่จะคมขนาดนี้มึงเอามาให้กูดูดิ เพี้ยง เป็นไง หายเจ็บแล้วปะหายเจ็บแล้วใช่ไหมซนคนเก่ง ขอบคุณนะไอ้สาย ทำไมมึงใจดีกับกูจังก็มึงได้ใจกูไปแล้วไง ไม่เคยรู้ตัวว่าจะรักแค่ได้คิดใจก็หยุดพักยังสงสัยอะไรทำให้รักกันเธอคนนี้มันจะเป็นไปได้ไงกี่เหตุผลที่ทำให้คนรักกันหรือความจริงคือฉันรักเธออยู่แล้ว Come on, Tutor, y'all just started. Stop getting jealous and being pissy. Like, you know, Fighter is not like that. Once he likes something, he latches on. He fights for it. Literally, that's his name. เดี๋ยวพี่ฟ้าช่วยผมทำผ้าหน่อยนะ กูขอโทษนะเว้ย เวลากูอยู่กับมึงพลังใจมันจริงวะถึงแล้วทำไมต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้อยู่มาตั้งนานไม่เคยโดนเลยบาทก็ไม่รู้อ่ะทำไมว่ากูเป็นห่วงเนี่ย